โอ้วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอ่ะ การ คาบ นำ นี้ เสนอ คาบนี้ ข้อ ฟังครู มูล ดีๆมันเป็นคาบสุดท้ายแล้ว ยังไม่ต้องจดอะไรทั้งสิ้น แต่คำถาม อ้าวไม่จดแล้วครับ อยู่ในหนังสือเรา แต่ครูจะเอามาเป็นเกมให้เล่น โดยที่ข้อแรกเปิดหน้า209สมมุติตัวอย่างก่อนเผื่อครูเอาไปปรับใช้กับน้องปีหน้า เล่นอะไร นะ เหรอคะเล่นอะไรเหรอคะ อ่ะสมมุติเปิดหน้า208หรือยัง เปิดแล้วครับเปิดแล้วครับ เปิดแล้วครับเล่นอะไรเหรอคะ เล่มเรือไม่ใช่เล่มเรือดิเล่มเครื่องบิ เรื่อน งเครื่องบิน หนูจะเห็นหน้า208เขาเป็นตารางเกี่ยวกับอะไรเอ่ย ตารางนี้ชื่อตาราง ตารางเกี่ยวกับจำนวนชนิดโรงเรียนที่ชอบกีฬาชนิดต่างๆ ของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ในปีพศอะไรบ้างเอ่ย ปีพศเดี๋ยว 2557 กับ 2558 2559 แล้วก็หาไม่ได้เข้าไม่ได้เกมเมอร์ แล้วคำถามในข้อนี้เขาถามคำถามเรากี่ข้อ เขาถามคำถามเราย่อยกี่ข้อ 4 ข้อ 4 ข้อครับ4 ข้อ อ่า 4 ข้อมีแบบนี้ใช่ไหมอ่ะสมมุติ ใครจะเลือก1 2 3 4ครูได้ยินเสียงคนไหนก่อนครูเลือกข้อนั้นให้เลือกแผ่นป้ายนะ 3 โอเค 3ใช่ไหม ผมว่า3คือข้อ เล่มไหน 4เฮ้ยครูแชร์หน้าจอหรือยัง ยัง ค เล รู ย ยังไม่ได้แชร์หน้าจอเลย ถูกหน้าไหนล่ะ อะไรกัน โอเค ครูครับ ถ้าเกิดว่ามันมีเบรกถ้ามันมีเบรก2ครูอย่าลืมนะครับ โอเคอย่าลืมอัดคลิปใช่ไหม ใช่อย่าลืมเรคคอร์ด หน้า ครับ 208เลขก่อนเด็ก2ภาษา คือต้องด่าคู่ หน้า208หน้า208 เปิดแล้วครับ เอาใหม่นะ เอาใหม่เริ่มใหม่ เอามา อ่านได้กี่ข้อ เอามา ไม่เป็นไรจุดประสงค์คือต้องการให้นักเรียนอ่านตารางเป็นก็พอลูก ไปน้ำ แบ อ่ะ บนี้ จอซ้ายจอข เว วา ลา ด้า เรา นหลั มี ง น้อย อย่างน้อยอ่านตารางได้ก็พอ ตอนแรกมันมีแค่ มีใครยังไม่เปิด หน้า208บ้างใคร เปิดแล้วค่ะ ใครทุกคนแล้วใช่ไหม เปิด 208 เปิดเป็นหน้า210 จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติ10 ชาติเนาะที่เขาเข้ามาเที่ยวในประเทศไทย ตั้งแต่ปี 2557 2558 2559 10 ประเทศนี้มีอะไรบ้างเอ่ย ไม่มีสีเขียนเลยบอก เริ่ม ไม่ตั้งแต่ประเทศแรกให้ครูดูหน่อย ประเทศอะไรนี่ ประเทศแรก โอ้ยฉันที่เขียนไม่ได้ ประเทศแรกมีจีน จีนมีอะไรอีก มา บ้าง เลเซีย มาเลเซีย ต่อมาประเทศอะไร เกาหลีใต้ญี่ ต่อมาประเท ปุ่ ศอะไร น เปิด ลา แล้ว ว รัส ญี่ปุ่นลาวอินเดีย รัสเซีย สหราชอาณาจักร สหรัฐอเมริกา อเมริกา สิงคโปร์ ครูมีคำถาม สหราชอาณาจักรกับสหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักรคือประเทศอะไรเอ่ย ที่เรารู้จักกันในนิคเนมของเขา ประเทศอังกฤษครับ อังกฤษเนาะ แต่ถ้าสหรัฐอเมริกา เราเรียกสั้นๆเขาอเมริกา เรียกสั้นๆอีกชื่อนึงก็คือ USB ส่วน ส ส ห ห รา รา ช ช อา อา ณา ณา จั จั ก ก ร ร คืออังกฤษเนาะคืออังกฤษ USA พี่ดันไม่ทำไม่ได้ ไม่มีใครงงแล้วเนาะสหราชอาณาจักรกันดาสหราชอาณาจักรคือประเทศอะไรเอ่ย สหราชอาณาจักรคือประเทศอะไร อยู่ยุโรปอังกฤษเก่งมาก อังกฤษเนาะ สหรัฐอเมริกาอยู่ที่อเมริกาก็คือ อังกฤษ อเมริกา สมมุติกใหม่อีกรอบหนึ่ง นี่ไงเกมนี้ เริ่ม เริ่มเกมได้ มา เลขอะไรดี
ผมขอเลขมงค ข้อ ล นี้ช่วยกันตอบเดี๋ยวข้อต่อไปเป็นรวมคะแนน เปรียบเทียบกับนวลนะ เปรียบเทียบจำนวนนักท่องเที่ยวไทยพ.ศ. 2557 กับพ.ศ. 2558 นักท่องเที่ยวจากประเทศไหนจำนวนลด ลองดูกราฟตัวเองซิตอนนี้ครูเปิด2หน้าจอให้ไม่ได้ เพราะว่าอันนี้มันจะใช้จอเต็มดูกราฟในหน้า209ในเล่มเครื่องบิน รัสเซียครับรัสเซีย รัสเซีย รัสเซีย จาก1,600,000กลายเป็น880,000 ใช่880,000เอ๊ะ800,000รัสเซียประเทศเป็นหนึ่งในประเทศสำคัญที่สุดในโลกนะ บอก เขา เล บอก ย ว่าใน ว่า ปี ตอนที่รถไฟ 57 58อันไหนลดลงใช่ไหม การที่รถไฟจะชนกับการที่รถไฟจะชนกับเรือได้เนี่ยเป็นไปได้นะครับ ข้อนี้ครู เป็นไป จะเสีย ได้ เว นะค ลา รับใน ห ป น่ ระ อย เทศรัสเซียสามารถเป็นไปได้นะครับ รัสเซียอยู่บรรทัดอยู่ใต้ประเทศอะไร อยู่ อยู่ ใต้ ใต้ อยู่ใต้นะไม่ไม่ สหราชอาณาจักรค่ะ บนราชอาณาจักรใต้อินเดียใช่ไหมแล้วเขาบอกให้ดูปีพศอะไรก็เขาบอกว่าปีไหนมันลดลงใช่ไหมปี57 ปี58ครับลดลง 57กับ58อันไหนมันลดลง มันต้องน้อยลง สองช่วงนี้ใช่ไหมอันไหน ใช่ ขึ้นครับ58ลดลงครับ จาก1 ล้านกลายเป็น800,000แปลว่ามันเป็นยังไง ลดลง แปลว่าข้อ2ตอบข้อ3ตอบรัสเซียจะเขียนเลยหรือว่าจะรอไปเขียนดูคลิปครูจะได้รอ รัสเซียครับเขียนเลย งั้นครูให้เวลาเขียนแต่ครูไม่เขียนให้ดูนะ ต้องฟังเองนะ จริงไม่แค่รัสเซียนี่รัสเซีย ข้อ3ไปช้าๆจะได้ทุกคน รัสเซีย2558มีจำนวนลดลง เดี๋ยวเปิดต่อเพราะว่าเดี๋ยวข้อต่อไปครูจะให้คะแนนคนที่ยกมือก่อนเป็นคนตอบ ครูผมรู้ทำไมรัสเซียคนไปน้อยประเทศนั้นปัดถึงสุดๆไปเลย ทำไมถึงคนประเทศไทยน้อยลง แต่ช่วงเนี้ยถึงจะป่าเถื่อนหรือว่าอะไรยังไงซะยังไงเขาก็ไม่ไปกันอยู่ดีแหละเพราะว่าก็อย่างที่รู้กันนะสถานการณ์แบบนี้ แล้วเราพักไปเที่ยวประเทศเขาก่อนข้อต่อมาเลือกอะไรดี ขอเลือกผมจะเลือกเลขที่ผมชอบอ่ะ เลข3ครับ มันต้องแน่นอนว่าต้องเป็นเลข1 เดี๋ยวให้เลข3ก่อนดูข้อ1ซิเขาถามอะไรข้อ1 เลขที่ผมชอบก็คือเลข4ในปีในพศ2557มีนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนกี่คนคำตอบก็คือ กี่คนกี่คน 4,36,298 ครับ กี่คนนะคะกี่คนนะครูไม่ได้ยินเลยนับพร้อมกันเดี๋ยวให้สัญญาณเดี๋ยวให้สัญญาณฟังเดี๋ยวครูนับให้สัญญาณฟังครูก่อน1 2 3กี่คนคะ ครูครับครูครับ4 เลยครูครับ เพียงกันมาก แต่ว่ามันจะน่าเชื่อ เขียนเนี่ย รัวๆเลยเมื่อกี้ เขียนดีกว่า พัทรเขียน ตอนนี้หน้าจอครูมีให้เขียนปากกาหรือยัง ว้า มีนะครับมี วงกลมทุกคนช่วยวงกลมคำตอบให้ครูหน่อยว่ามันอยู่ตรงไหนเอ่ยประเทศจีนในปี 2,500มีใครวงตัวอื่นไหมไม่ได้เลย มีคนวงถูกพัทรโชคพานุวัฒน์โอเควงจนไม่เห็นตัวเลขแล้ว แล้วอ่ะ ก็ครูบอกให้โลก็ครูบอกว่าให้วงก็วงแล้วครูจะลงให้ เฮลิคอปเตอร์ปิดไปเลย โอเคเขียนตอบข้อ 1เองเลยครูรอเขียนตอบข้อ 1เองเลย
ท่าไหร่อะ 4ได้ไง หยุดเขียนได้แล้วหยุดเขียนได้แล้ว ใช่มันในนี้มันมันแล้ว 6 อ่า 4แล้วก็4ผมจะเรียนจากหน้า4ลูกน้ำบวก3 6ลูกน้ำ2 9 8 2980 4,636,298 คน ใครสอนมาดีมากเลยเนี่ย อ่านจนเต็มได้ พัฒนาโชคตอบมาเมื่อกี้ ข้อนี้เป็นรุ่นทด ไม่ ล ได้ อง เก็บไม่ได้เก็บยมมันคือสร้าง เปอ ตัว ร์ไอ ตาย โดเรมีจุดเทียบ ครูเปลี่ยนได้ยัง เปลี่ยนเลยครูเปลี่ยนเลย มันอยู่ในหนังสือเนาะมองขึ้นไปข้างบนนิดนึงหนูก็เห็นตารางแล้วมันอยู่หน้าเดียวกัน จะใช้ปืนกลในการกำจัดยุงมันการจะ แล้วครูจะเคลียร์หน้าจอออกยังไงนี่มีใคร นั่ง ต้องให้เจ้าของรีบเขียนลบครับ เจ้าของที่เขียนลบให้ครูหน่อย ผม ครู จำได้ จะไม่กดอันต่อนะ ใคร 1ใช่ไหมดูชี้ข้ออะไรข้อ เมื่อกี้กดลบแต่ไปกดเขียน ผมของ4นะครู ประเทศในกลุ่มอาเซียนที่มาเที่ยวประเทศไทยมากที่สุด มีทำไมได้ ปี ยาก อะไรอะครูเขาไม่บอกว่าปีอะไรอ่ะ แต่ฟังก่อนในกลุ่มอาเซียน จีนอยู่ในกลุ่มอาเซียนหรือเปล่า จีนไทยมาเลเซียเกาหลีจีนไทยมาเลเซีย หนูฟังดีๆก่อนฟังดีๆก่อน ฟังดีๆอาเซียนกับเอเชียเหมือนกันหรือเปล่า อาเซียน ไม่เหมือนครับ ครับเอเชียมันเป็นทวีปครู ใช่เอเชียคือทวีปนะ แต่ข้อ1ข้อ4นี่เขาถามว่าประเทศในกลุ่มอาเซียนหนูจะดูยังไงถ้าหนูไม่รู้ว่าอาเซียนคือประเทศไหน ในตารางสังเกตดีๆเขาจะทำอะไรไว้ให้ มีไอ้ตรงที่มันเป็นจุดดาวครับจุดดาวมาเลเซีย มีจุดดอกจันใช่ไหม ลาวนั่นแหละคือ ลองดูซิเขาบอกว่าประเทศไหนที่เขามาประเทศไทยที่สุดต้องเป็นอาเซียนมีดอกจัน มาเลเซีย มาเลเซีย มาเลเซียมาเลเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ครับมาเลเซียเยอะ ที่เขาหมายถึ มาง เลเซีย นี่ในกลุ่มอาเซียน เยอะที่สุดครับ เห็นไหมอาเซียนมีมาเลเซียลาวสิงคโปร์อันไหนมาเที่ยวเมืองไทยเยอะที่สุด มาเลเซีย วงกันใหญ่เลยดีมาหลักล้านเลยใช่ไหม ครับมาเลเซีย 3,533,826 ครับ ลาวต่อให้ลาวจะเป็น1 ล้านก็จริงแต่ยังไงมันก็น้อยกว่า3 ล้านใช่ไหม ใช่มันเป็น2 ล้านด้วย สิงคโปร์แค่หลักแสนเอง ทำไมประเทศจีนมันเยอะจังเลย ตอบไปเลยข้อ4ตอบให้ครูเลยมาเลเซีย ซุปเป อ๋ อ อ ร์ไอ เฮ้ย อันนี้น่าจะทำได้กันอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเป็นในการบ้านในใบงานครูใช่ไหม มาเลเซียกินมาเลเซีย มาเลเซียคือมาเลเซียต่อให้ยังไงก็เยอะแค่ไหนยังไงมันก็คือมาเลเซีย เพื่อนเชื่อปะเรารู้สึกมันจะแปลกๆหน่อยนึง ใครวงกลมมาเลเซียไว้ลบออกให้ครูด้วย มาได้ยังไง ทุกคนเป็นคนจำได้อยู่ชื่อมันขึ้น อังกฤษมันก็เป็นประเทศ แปลว่าข้อนี้ มันไม่มีภาษา กับ มัน เอ ไม่มี เชี ส ย ถา เหมื นะ อนกันไหม แต่เพื่อนมีแต่สถานะอเมริกา ใช่ไงสหรัฐอเมริกามันจะเรื่องมันมาได้ยังไง ทุกคนตอบครูหน่อย อาเซียนกับเอเชียเหมือนกันไหม ไม่เหมือนครับ ไม่เหมือนเอเชียคือทวีปเนาะรวมจีนรวมเกาหลี เอเชียเป็นทวีปครับเป็นทวีปหนึ่งประเทศไทย แล้วอาเซียนมีประเทศอะไรบ้างมีไทยแน่นอนอาเซียน
มีอะไรอีก มีไทยมีมาเลเซีย มาเลเซียบรูไน ลาว สิงคโป ฟิลิป ร์ ปินส์ ฟิลิปปินส์ แล้วก็เป็นประเทศ ที่อยู่ติดกับเราเลย กัมพูชา กัมพูชา บรูไน มี มา เนี่ย เขาถามว่า บรูไน ระหว่างรอเพื่อนเขียนคำว่ามาเลเซียเสร็จหรือยังจะได้เป็นข้อสุดท้ายแล้ว 10 ประเทศ รวม10 ประเทศนั่นเหรอ ใช่แล้วอาเซียนมี10 ประเทศเนาะเอเชียคือทวีปประเทศที่หนูเรียนมาเลยคือจีนเกาหลีใต้ญี่ปุ่น เงี้ย ไปข้อต่อไปนะ ข้อสุดท้าย ข้อ4ครับ หมายเลข4ใช่ไหมนี่สมมุตินะสมมุติ เดี๋ยวครูจะให้ยกมือแล้วเลือกแผ่นป้ายข้อต่อไปเขาถามอะไรเอ่ยเป็นข้อ2แผ่นป้ายหมายเลข4 แผ่นป้ายหมายเลข2เขาถามว่าพศ2559มีนักท่องเที่ยว จากทั้ง10ประเทศรวมกันได้กี่คน แปลว่าหนูต้องไปดูช่องพศ2557หรือเปล่า ไปดูที่รวม ไปดูที่รวมค่ะไปดูที่รวม มันต้องไปดูที่ รวมของพศอะไร รวม ไปดูที่รวม 21 ล้าน 833,336 วงกลมเลยวงกลมมีคนพิมพ์มาด้วยวงกลมก็ได้แต่ต้องลบให้ครูด้วย ดากันดาดูได้หรือเปล่าดูด้วยครับ ช่วยครูหน่อยดากันดาใช่ไหมเขาบอกให้ดูปี 2559 คือตรงนี้เนาะ ใช่ค่ะ ใช่ไหมแล้วดูช่องรวมคือตรงนี้รวมคือตรงนี้หนูก็เลยดูช่องสุดท้ายเนาะให้ตรงกันอีกขีดเส้นแล้วมันมาทับกันตรงนี้ เห็นไหมก็เลยตอบตรงที่มันทับกันดูง่ายๆเลย ใช่แล้ว มีใครดูไม่เป็นหรือเปล่า ลบแล้ว เหลือแต่ครูเนี่ยไม่ลบสักที อนุวัตชี้ เวลาเขียน เรียบร้อยรูมแล้ว 20 มา วิ คือก่อนบ้านมีเนี่ยผมแอบตอบข้อ2ไว้ก่อนนึกว่าข้อต่อไปเป็นข้อ2ก็เลยแอบตอบไปก่อนสุดท้ายไม่ใช่ข้อสุดท้ายเลย เลย แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ไม่ต้องเขียนนะไม่ต้องเสียเวลา ในคุด ครูเปลี่ยนแล้วนะครบ20 วิแล้ว เวลาครูเร็ว มีความสุขก็ได้กิจกรรม สุดท้ายแล้วเราอย่าไปซีเรียสลูกชิวๆ มีความสุขกิจกรรม ไปหน้า209เลย ดูอยู่ โอ้ครับแป๊บนึงครับส่งลิงก์มาแล้ว ครูยังไม่ได้ส่งลิงก์ให้ลงชื่อเข้าเรียนหรือเปล่า ใช่ครับ เดี๋ยวรอเรียนเสร็จแล้วค่อยลงชื่อก็ได้ ได้ครับได้ค่ะได้ครับซูเปอร์ไอดีโดเรมอนโดเรมีจุดเตียนเรียกคุณยังบ้าง 208 เสร็จหรือยังคะ เสร็จตั้งนานแล้วครับ มีใครยังไม่เสร็จดากันดา แล้ว นั่ง ก็ถ่าย ดี รู ๆ ป นั่ง ส่ง ดี มาอะอะไรนะ208กับ ๆไม่ต้องค่ะไม่ต้อง เดี๋ยวเอาใบงานที่เป็นเครื่อง A4 ที่เป็นรูปผู้หญิงมาส่งครูเลยอันนี้เดี๋ยวทำพร้อมกัน209 สอนนะครู ครูถามสุ่มเลือกคนดีกว่า ใครยกมือคนแรก ถ้าครูสุ่มผมก็ไม่ได้อยู่ดีมี8ข้อก็ได้8คนได้คะแนน8คนครูให้ทำเหมือนเดิมจับหูอะครูจับหูแล้วก็กด ได้จับหูทุกคนเลยนะ แล้วกดยกมือที่หน้าจอนะครับ 3 2 1พัทรโชคข้อนี้มันเป็นตารางแสดงข้อมูล เรื่องอะไร เรื่องจำนวนนักเรียนที่ชอบกีฬาชนิดต่างๆของโรงเรียนแห่งหนึ่งครัช คนที่2อนุพลมีกีฬาอะไรบ้าง ฟุตบอลอีกแล้วงั้นเหรอ เดี๋ยวทุกคนตอบ บอล ทุก บา คน ส
ก็ฟุตบอล แล้วก็วิ่งเข้าน้ำปิงปองเทนนิสแค่นั้น พานุวัฒน์เขาแบ่งเป็นเพศไหนบ้าง ชายหญิงครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูข้อหน้า209ให้209 พูดอันนี้คือผมแล้วคนที่ตอบได้คะแนนหมดเลยใช่ไหม ขออนุญาตให้พนุโชคยกมือคนแรกเมื่อกี้เนาะเอาแผ่นป้ายไหนดี แล้วหนูต้องตอบข้อนั้นนะครูจะจดคะแนนไว้ ข้อที่ผมสันนิษฐานว่า ผมเป็นคนชอบเลขนั้นที่สุดก็คือเลขที่2เพราะว่าโรงเรียนเก่าผมอยู่เลขที่2ดูซิจะได้คำถามข้อไหนเอ่ย จัดไปเลยครับ ต้อง ครู ตอบเองนะต้องตอบเองแล้วเพื่อนคนที่บอกว่าถ้าโชคตอบผิดรีบบอกครูครับไม่ใช่ครับเลยนะเดี๋ยวเราจะมีการสติลคะแนนกันเหมือนเกม The โอเค Voice สติลข้อ2แผ่นป้ายที่2เป็นข้อ3เขาถามอะไรเอ่ย นักเรียนชายชอบกีฬาชนิดใดมากที่สุด ไปดูซิไปดูในตาราง ผมดูคำตอบไปแล้ว แต่คำถามครูจะเป็นประโยคที่ไม่ได้เติมคำเนาะแต่มันเป็นประโยคเดียวกับในหนังสือเราเลย ไหนดูซิผู้ชายดูช่องนี้ใช่ไหมดูช่องผู้ชาย นักเรียนชายชอบฟุตบอลมากที่สุด แปลว่าข้อนี้ตอบอะไรเอ่ยฟุตบอลเขียนเองเลยข้อ3ตอบฟุตบอลครูไม่เขียนให้แล้วนะ ผมได้แล้ว1คะแนนเยอะคนดี ข้อ3นะข้อ3 ข้อต่อไปนะคะข้อต่อ ข้อต่อไปครูไล่จากหน้าจอที่ครูเห็นเลยนะครูเห็นใครไล่ไปตามนั้นเลยนะอนุพลข้อไหนต่อดี เรียนชอบฟุตบอลกี่คนเนี่ย แผ่นป้ายไหน ข้อ4ก็ได้ 4 8 ข้อนี้ก็8ล่ะ กีฬาใดที่นักเรียนหญิงชอบมากกว่านักเรียนชายครูเขียนผิดใช่ไหมไม่เป็นไรกีฬาที่มีนักเรียนหญิงชอบมากกว่านักเรียนชายแต่ครูเขียนผิดไม่เป็นไรยึดในหนังสือนักเรียนชอบ กี กว่า ฬาไหน นักเรีย บ้าง น เอ่ยลองดูซินักเรียนหญิง ดูได้ชัดเจ ชอบ น มาก มาก กว่านักเรียนชาย ครับบาสเกตบอล บาสเกตบอลแค่บาสเกตบอลกีฬาเดียวหรือเปล่า อนุพลไม่ใช่ บาสเกตบอลอันเดียวหรือเปล่าครูติ๊กให้บาสเกตบอล วิ่ง มีอะไรอีก วิ่งครับวิ่ง วิ่งอนุพลบอกวิ่งมีแค่นี้อีกหรือเปล่ามีอีกหรือเปล่า ปิงปองครับ ปิงปองหมดหรือยังครับ ยังครับ ผู้หญิงต้องมากกว่าผู้ชายนะ เทนนิสครับเทนนิส เพราะผู้หญิงมีกี่คน เพราะผู้หญิงมี16 คนครับ แต่ผู้ชายมีกี่คน 16 คนครับเทนนิส 26น้อยกว่า16แน่นอนให้เวลาจด4ชนิดกีฬาที่ผู้หญิงชอบมากกว่าผู้ชาย ได้แก่บาสเกตบอล บาสเกตบอลวิ่งปิงปอง ครับตอนตอบข้อ3ครับครู ครูมีคำถามถ้ากีฬารองสุดท้ายกับชนิดสุดท้ายหนูต้องเชื่อมด้วยคำว่าอะไร และครับและ และคือทั้งหมดเนาะถ้าใช้คำว่าและเหมือนแม่ให้เราไปซื้อน้ำปลาและน้ำตาลแต่ว่าหนูต้องซื้ออะไรมาบ้าง ซื้อน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลครับ แต่ถ้าเปลี่ยนประโยคแม่ให้ไปซื้อน้ำตาลหรือน้ำปลาหนูจะซื้อมาทั้ง2อย่างไหม เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งครับ ใช่การเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะถ้าหรือดังนั้นหนูต้องเชื่อมด้วยคำว่าและนะ เรือ เสร็จหรือยัง แล้วก็จากนั้นก็จะมี แล้วครับครู มีรัน หลังจากรันก็จะมีปิงป อั อน ง นี้ข้อ8นะดูซิจะมีคนไหนตั้งสติหรือไม่ตั้งสติเลย เทน เพราะไม่รู้ว่าคุณถึงข้อไหนแล้ว
ครูเปลี่ยนแล้วนะ โอ้ย พานุวัฒน์เอาหมายเลขอะไรดี เลขหนึ่งครับ หนึ่ง มัน เป็น เป็น ข้อ ข้อ 5มีนักเรียนหญิงชอบเล่นกีฬาปิงปองกี่คน โอ้โหเพิ่งตอบไปไม่นานนี้เอง โอ้ย สาม ง่าย คนครับ หนูดูจากตรงไหน ปิงปอง ดูจากตรงไหนดูจากตรงไหน วงให้ครูหน่อย จากจำนว เล่ น นห ค ญิง น ชอบเล่นปิงปอง ทวงดี ตรงนี้ครับ โอเค ๆเสียงของ ของผมเป็นลักษณะสีแดงอ่ะทุกคนสีเหลือง แปลว่าข้อ 5 ตอบ 33 เนาะให้เวลาเขียน 2 ตัวให้ 10 วิพอเยอะมากเลย 1 2 3 4 5 6 7 บอกเลยนะครู 10 โอเคครับ คนต่อมาดากันดา ดากันดาเอาแผ่นป้ายไหนดีคะ ต้องตอบเองด้วยนะ เทมบายโชว์เสียงเบาตึงไม่ ดากันดายังอยู่กับครูไหมเอาแผ่นป้ายไหนดี กันดาอยู่หรือเปล่า ดากันดา ก็ย้อนมาครับ ย้อนเลย3 คนนี่แหละ ดากันดาหนูว่าหูฟัง ให้แม่ก่อน หูฟังหนูอาจจะไม่มีสโมทอล์กมันเลยได้ยินอย่างเดียว หรือไม่ได้ยินเสียงที่หนูพูด หนูจะได้ยินเสียงครูแต่หนูจะไม่ได้ยินเสียงที่ครูจะไม่ได้ยินเสียงที่หนูพูด ไม่ได้ยินค่ะ เอายกเลิกเชื่อมต่อหูฟังให้ครูหน่อยก็ ไหนลองพูด ว่า ให้ครูหน่อยค่ะเอาแผ่นป้ายไหนดี เอา ได้ยินแล้ว 6 นะ ต้องตอบให้ครูด้วยนะ นักเรียนหญิงชอบเล่นกีฬาชนิดใดมากที่สุด แน่นอนมัน ง่ายมากเลยข้อนี้ ต้องดูช่องนักเรียนหญิงใช่ไหม ใช่ค่ะ วงกลมช่องนักเรียนหญิงให้ครูหน่อย หนูวงไม่เป็นอ่ะครู งั้นครูให้เลือก ไปช้าๆ ไปช้าๆไม่เป็นไร สีแดง หรือสีเขียวที่ครูวง ช่องนักเรียนหญิง ทำไมสีเขี สี ยวครู เขีย ไม่ วอ ติด ยู่ตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวใจเย็น อัน ไม่ นี้ ใจร้อ ฝั่ง น ผู้ชายอีกฝั่งนึงเป็นนักเรียนผู้หญิง ทำไมสีเขียวครูไม่ติด อันนี้ นักเรี ติ ย ด น นะ ชาย ครูเดียว สีเขียวเอาสีเขียวค่ะครู ใช่ แล้วกีฬาชนิดไหน ที่นักเรียนหญิงเนี่ยเขาเล่นเยอะที่สุด เทนนิส เป็นหญิงชอบกีฬาไหน ผม อันไหนเอ่ย ขอเปลี่ยนสีก่อน บาสเกตบอลผู้หญิงเขาเล่นกี่คนอะไรนะคะ เทนนิสค่ะครู ไม่ใช่ no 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 นี่ครับวิ่ง วิ่งเยอะ ว่ายน้ำค่ะครูครบ8 ว่ายน้ำเขาได้แค่21เองนะเขาจะเยอะที่สุดหรือเปล่า อ๋อ มันต้องเยอะที่สุดเหรอ ใช่ คะ เยอะที่สุดมากที่สุด เยอะที่สุด อันไหน แป๊บนึงนะคะครู มีอยู่อันเดียวช่วยเพื่อนที่สุด วิ่งค่ะครูวิ่ง โอเควิ่ง สุดแรงสามารถแล้วนะ ก็ยังไม่เข้าใจไหมเพื่อน ไม่เป็นไรเราไม่ได้เรียนออนไลน์ที่โรงเรียนอาจจะงงไม่เป็นไร ใช่จะงง แปลว่าข้อ 4 ตอบวิ่งใช่ไหมหนูก็เขียนคำว่าวิ่งไปในช่องว่างเลยให้เวลาเขียน5 วิพอวออีกงอวิ่งไม่เอกวิ่ง เรียบร้อยแล้วค่ะ คนต่อมาอเนกทรัพย์เลือกข้อไหนดีแผ่นป้ายไหน จะไม่มันเห็นแค่8 ข้อ 1 นักเรียนชายที่ชอบเล่นฟุตบอลมีทั้งหมดกี่คน 38 ใช่ 38เนาะวงให้ครูหน่อยวงให้ครูหน่อย อาจจะเป็นตัวเลขในจินตนาการ38มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ใช่แล้ว เห็นไหม แล้วก็ นักเรียนชายนักเรียนชายที่ช่วงนี้เนาะ38มันเยอะที่สุดเลย ก็เลยตอบว่า ทำอย่าง แล้วก็ฟุตบอลนี่เห็นไหมนักเรียนชายกับฟุตบอลจำนวน38 คน มันทับกันตรงไหนก็คือตรงนั้นแหละลูก ใครมันวงเล่นเนี่ย ใครมันวงเล่นเนี่ย ตอบ38เลยครูเองอย่าดูครูกูเองนี่แหละเพื่อน แปลว่าข้อ 1ตอบ38ให้5 วิเร็วเขียนเลย38 ฉันจะเอาเคียวนรก ใช่เก็บ ครู ฟัน เปลี่ยนแล้วนะ คนต่อมาปรวิทย์เอาแผ่นป้ายไหนดีเหลือ3 5 7 ครูครับเอา7 ได้เลยครับ ข้อ 6 กีฬาชนิดใดที่นักเรียนชายและนักเรียนหญิงชอบเท่ากันดูในตารางด้านบนดูตารางด้านบน เทนนิสกับฟุตบอลครับ ต้องชอบ เท เท่าน นิส กัน กับฟุ นะ ตบอลครับ ไปดูหน่อยไปดูเลย เทนนิสต้องเท่ากันนะ ชอบเท่ากัน เทนนิสกับอะไร ชอบ เทน เท่า นิส กัน กับฟุตบอลครับ เอ้ยเทนนิสกับอะไรถูกเทนนิสไหนดูก่อนนี่เทนนิส ดูก่อนผู้หญิงกับผู้ชายต้องเท่ากันนะ ต้องเป็นเลขเดียวกัน ผู้หญิงกับผู้ชายเท่ากัน มีเลขเดียว พยา กั ยาน มช่วยเพื่อนให้ เทน ดี นิส ที่สุ กั ด บอะไร เทนนิสกับฟุตบอลครับ ดูดีๆนะเพื่อน อ่ะ แต่ต้องตอบดี เดี๋ยว มันอ ก็ ยู่ ตอบได้ ฝั่งตรงข้ามอ่ะ ๆตรงไหนนะที่มันแบบ เทน คุ นิส ยไม่ เทนนิสผู้ชายจะเป็นเท่าไหร่ ว่ายน้ำครับ ว่ายน้ำ ว่ายน้ำ เนาะเพราะว่าผู้หญิงก็21ผู้ชายก็21ต้องเท่ากันนะเพราะเทนนิสมันเป็น16กับ26ไม่เท่า ว่ายน้ำว่ายน้ เขียนไปเลยว่ายน้ ำว่ายน้ำเขียนไปเลย ต้องแย่ ำถ้าโชคลบเลยลูกลบเลยที่เท่ากันเนาะ เงี้ยวมีนาวคำว่าเหมียวเนี่ยเราสามารถแยกออกว่ามีนาวเราสามารถว่ายบกได้ไหมครูว่าเขาว่ายน้ำได้แล้วเราก็ต้องว่ายบกได้ว่ายบกว่ายน้ำ วายุเอาแผ่นป้ายไหนต่อดี มันเหลืออยู่แผ่นเดียวแล้วครับครูมันเหลืออยู่เหลือ2 แผ่น 2 แผ่นยังได้เลือกอยู่ แผ่นที่5ผมเดาได้แล้วว่ามันต้อง วา เป็น ยุอยู่กับครูไหมเปิดไมค์แล้วพูดได้เลยลูกเอา3หรือ4 เอา3เดี๋ยว3หรือ5ครูไม่ใช่3หรือ4กีฬาใดที่มีจำนวนนักเรียนชอบเท่ากันครูพูดโจทย์ผิดหรือเปล่า 3คือครูว่ายข้อ3ไหมอ่ะหรืออะไรอ่ะอ๋อมีจำนวนนักเรียนชอบเท่ากัน แต่อันนี้ใช่กับเท่ากันก็ข้อเดียวกัน จำนวนคือเขาเอามารวมกันใช่ไหม ใช่จำนวนเท่ากัน แปลว่าต้องดูช่องนี้ช่องรวมใช่ไหม ชายหญิง แล้วอันไหนมันเท่ากัน อันไหนมันรวมแล้วเท่ากัน เป็นอะไรเป็นแป๊บหนึง อายุอันไหนมันรวมแล้วเท่ากันเอาคุณให้เพื่อนลองคิดหน่อยเอาลบออกเลย ดีครับ